E 70B มีมือขับมาลองเทสแล้วครับลองดูหน่อยเก่าเนาะเว้ย Cat E 70B เก่านอกเอกสารอินวอยเร่งเบาไปไหมพี่ เร่งเบาไปไหม ผมว่านี่มันแรงกว่าคันนู้นนะเก่า แรงกว่าไหม ๆแรง แรงอยู่เขาเร่งธรรมดาคันที่สีฟ้าที่ขายไปรถตักลงไปไม่เสียงมันตื้อเลย ใช่ นะ ใช่ ไอเราไม่เป็นหรอกแต่เราดูว่า ฟังดูออกนะอันนี้เร่งนิดเดียวเองบุ้งจียังสวยนะป่านะอันนี้นะ เขาถามผมว่ารถเก่านอกรถเก่าในบอกว่าเรื่องนี้ เก่านอกครับเก่านอก ผมบอกว่ารับรองว่าน่าจะเป็นเก่านอกเพราะว่าเป็นเขาบอกแต่วันนี้เขาก็สั่งมาจากนอกก็ไม่มี เก่านอกอย่างเดียว ไม่ขายครับเก่าไทยอันซ่อมไม่ไหว เก่านอกซ่อมเก็บงานนิดหน่อยจบ แล้วยังก็คือเชื่อแต่มีเยอะแต่มี ครับ แต่มีรถยกพวกอะไรเนี่ยก็เหมือนกับเรานะครับ เช็คเอวนะครับเอวว่ายังแน่นค้ำดึงเข้าหาตัวทดสอบความแรงของปั๊มอันนี้คันเร่งแค่ไม่ถึงครึ่งได้อาร์มพิเศษครับตัวนี้บุ้งจีก็สวยเดิมๆนะป้านะยังสันอะไรยังนั่นริ้วรอยตั้งแต่โน่นตูมอาร์มไม่อยากทำสีเนี่ยทำสีที่ตูดนิดเดียวพอข้างนี่มันมีริ้วรอยนิดหน่อย เปิดมารถมาจอดรถมาจากนอกเนี่ยแต่คนมาดูวันไม่รู้เท่าไหร่ ใช่ใช่ ทีนี้บางคนที่เขาไม่ต้องการเขาต้องการความยาวอ่ะเพราะเขารับงานจากไอ้อะไรแหลมฉบังอะไรเงี้ย ครับ ต้องการยาวเท่านู้นเท่านี้แล้วมันไม่พอไงแต่เขาล่อไปจนหมดขนาด100 กว่าคัน แคท E 70B แบบคันเร่งน้อยๆนะดึงไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึงครึ่งนะเนี่ยไม่แค่ลองไงว่าเราคันเร่งมันเบาไงแต่ว่าค้ำยกตัวได้ก็โอเคอ่ะแต่ถ้าอัดเต็มกำลังมันสุดยอดอยู่แล้วอาจจะไม่ชินคอนโทรลเหรอไม่ชินคอนโทรลพี่ใช่ใช่ใช่อันนี้โอเคครับเสียง ครับให้เขาเดินดูสวิงดูนะถ้ารถไม่มีแรงเขาขุดนะก็ดับแล้วนะพี่ครับเช็คเป็น ครับเขาเร่งขึ้นหน่อยมันก็โอเคหน่อย70B ตัวพิมพ์นิยมของแคท
ตัวแรกๆไฟฟ้าน้อยไม่ค่อยมีปัญหาซ่อมง่ายแข็งอึดทนอะไรเพียบสนุนราคาที่ 690,000 ครับเอกสารอินวอยออกชื่อผู้ซื้อได้อาร์มพิเศษแล้วพี่ตัวนี้นะครับตัวนี้อาร์มจะยาวอีกฟุตหนึ่งนึกออกไหมครับพี่อาร์มพิเศษ